ข่าวดีมาแล้วค่ะล่าสุดรัฐบาลจัดใหญ่เตรียมช่วยเหลือครัวเรือนละ 50,000 บาททั่วประเทศเริ่มนะคะ1 ล้านครัวเรือนแรกก่อนค่ะล่าสุดค่ะรัฐบาลกำลังเตรียมเข้าโปรเจกต์ใหญ่นะคะนั่นก็คือการแจกเงินอุดหนุนแบบใหม่ให้สูงสุดนะคะถึง 50,000 บาทต่อบ้านเพื่อช่วยเหลือในเรื่องที่ประชาชนนะคะที่สนใจติดตั้งในส่วนของโซลาร์เซลล์ค่ะช่วยดึงพลังงานแสงอาทิตย์มาช่วยหันค่าไฟฟ้านะคะลงแบบเน้นๆโดยตั้งเป้าค่ะช่วยประชาชนสูงสุดในเฟสแรกนะคะ1 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศค่ะก็เป็นการเปลี่ยนผ่านพลังงานเพราะว่าเราก็รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเราใช้ก๊าซธรรมชาติซึ่งเรานำเข้ามาด้วยเนี่ยในการผลิตไฟฟ้าค่อนข้างเยอะประมาณ60 กว่า%ซึ่งเราต้องนำเข้านะครับตรงนี้เนี่ยการที่เขาได้ใช้พลังงานสะอาดโซล่าเนี่ยก็คิดว่าจะใช้เป็นลักษณะของเงินอุดหนุนนะครับเพื่ออุดหนุนให้ต่อครัวเรือนที่ติดตั้งนะครับก็เขาพิจารณาเบื้องต้นที่นำเสนอก็รายละ50,000 บาทสำหรับประชาชนที่เขาอาจจะไม่มีเงินก้อนเขาก็อยากจะลดค่าไฟอยากใช้พลังงานสะอาดก็เราก็เอาด้วยกลไกสถาบันการเงินของรัฐคือออมสินอาคารสงเคราะห์1ให้ดอกเบี้ยที่ถูก2ก็คือว่าประชาชนอาจจะไม่ต้องออกเงินเลยเพราะว่าเขาไปหักลดจากค่าไฟสมมุตินะครับก็คนหนึ่งเคยจ่ายค่าไฟเดือนละ 5,000 บาทอันนี้เป็นตัวเลขสมมติเขาได้ลดไว้สมมติลดไป 2,000 บาท 2,000 บาทก็ออมสินก็คือเป็นคนออกค่าติดตั้งให้หมดแล้วเขาก็มาทยอยเก็บจากค่าไฟที่ลดลงก็อาจจะเก็บ1,000 บาทอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเป็นตัวเลขกลมๆประชาชนก็จะไม่ต้องออกเงินเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่เป็นภาระกับเขาแทนที่เขาจะได้ช่วงแรกเขาจะได้ลดค่าไฟ 2,000 บาทก็ได้ลดค่าไฟ 1,000 บาทก็ช่วยประชาชน1,000 บาทก็คือไปจ่ายคืนออมสินซึ่งเขาจะออกเงินระยะยาวกี่ปีระยะยาวเราเท่าที่เช็คดูเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นนะครับประชาชนไม่ต้องออกเงินเลยจาก3 ถึง 4 ปีก็คุ้มทุนแล้ว